โอ้ดนตรีล่อเลยแน่นอนเนาะโอ้ขออยู่ดีแห้งเรื่องวันหนักครับโอเคยังมากินหอดคุยอยู่ยังไงอยู่แค่ยังไงเตะไปตามคุยในห้องเนาะว่าไหนมากกว่าได้มองเดี๋ยวเพลงจะบอกให้คนทำกันเลยเพลงนั้นห้องเดี๋ยวบอกไอ้ที่มาเด่นใช้กับแม่ของข้าวเลยเด่นใช้กับแม่ของข้าวเลยโบมีคือสิบ่คิดหอดเอาน้องกับเมื่อตอนเขามาเขาเอาใจปัญญาก็มาเขาหากับมอลสายฟ้าของเขา
ายไปครับคืนนี้เราจะลง YouTube นะครับติดต่อช่องทางที่ในการสินทองแล้วกันนะครับผมจะใส่ครับผมเข้ามาดูเองได้เลยนะครับในช่อง YouTube ที่ในการเสียงทองนะจ๊ะเมื่อไรจะพอพี่ล่ะเมื่อไรจะพอบอผมน่ะพ่อมีแต่หาตื่นครับบอเลี้ยงเมียบอป๋ามีแต่หาตื่นพี่น้องเมื่อไรจะพอให้คุณพี่สวยๆในกระดาษครับพรุ่งนี้จะติดในชุดช่องยูทูบในการแสดงออกนะทดสอบเซ
คนนี้ ไม่ได้ตั้งใจที่จะเจ้าชู้กับใครไปเรื่อยฉันเองก็เหนื่อยที่ต้องหลบซ่อนซุกซ่อนหัวใจอยากเห็นน้ำตาเธอมันจุกลึกๆข้างในจากวันนี้ไปจะอยู่ในโอวาทคนดีเพราะที่สุดแล้วเธอคือยอดหญิงที่ใจสยบไม่เคยจะงงกับใครจริงจังเหมือนเธอไม่มีบางเวลาที่ความเหงาไม่กล้าเธอทำไม่ดีแต่ไม่เคยคิดหนีเธอไป พอแล้วพอรู้เธอรออยู่ตรงนี้จะเป็นคนดีสมกับที่เธอรักฉันมากมายพอฉันพอรู้เธอรออยู่ตรงนี้รู้ตัวเองดีว่าที่รักจริงใจคนอื่นที่เข้ามาคิดเธอเอาแต่ได้จากวันนี้ไปรู้ว่าเธอเหนื่อยจะรีบกลับบ้านให้ตรงเวลาจะซื่อสัตย์กับเธอเลือกไปเล่นหูเล่นตาแต่ถ้าเธอขึ้นมาหวังว่าเธอคงเข้าใจสำหรับน้องลานะครับที่ขอพวงไปเดี๋ยวให้แล้วก็ขอนะพอแล้วพอรู้เธอรออยู่ตรงนี้จะเป็นคนดีสมกับที่เธอรักฉันมากมายพอฉันพอรู้เธอรออยู่ตรงนี้รู้ตัวเองดีว่าไม่ใช่แต่เธอที่รักทิ้งใจคนอื่นที่เข้ามาคิดหาทางเอาจะได้ขอโทษจากใจที่ทำให้มีน้ำตาไม่ได้ตั้งใจที่จะเจ้าชู้กับใครไปเรื่อยรู้ว่าเธอเหนื่อยจะรีบกลับบ้านให้ตรงเว